2 ซามูเอลบทที่15 I will read 30 and 31. ข้อที่30และ31 2 ซามูเอลบทที่15ข้อที่30และ31 Amen. 2 Samuel 15, 30 and 31. I believe we pray tonight. ผมเชื่อว่าทุกคนได้อธิษฐานในวันนี้ And the Lord wants to water our hearts. และพระองค์อยากจะทำในใจของเรา He said, and David went up by the ascent of Mount Olivet and wept as he went up, and had his head covered, and he went barefoot. And all the people that was with him covered every man his head, and they went up weeping as they went. And one told David, saying, Ahithophel is among the conspirators with Absalom. And David said, O Lord, I pray thee, turn the counsel of Ahithophel into foolishness. Amen. Amen. The Bible said that David, as a king, was walking with barefoot. David left his country and he ran away from his son. พระคัมภีร์บอกเลยว่าดาวิดขณะที่เป็นกษัตริย์แต่ว่าเดินเท้าเปล่าแล้วก็วิ่งหนีลูกชายของตนเอง Absalom, the third son of David, was after David to kill David. And David ran away from his country and he was weeping. Why has his son conspired in order to disgrace him? ลูกชายคนที่สามของกษัตริย์เดวิดไล่ตามกษัตริย์เดวิดเพื่อที่จะฆ่ากษัตริย์เดวิดและขณะที่เดวิดวิ่งหนีนั้นท่านร้องไห้เพราะว่าร้องไห้เพราะทำไมต้องเป็นลูกของตนเองที่จะพยายามที่จะฆ่า His own son was after his life. David would not understand why his own son that came out of his loins is against his life. กษัตริย์เดวิดไม่เข้าใจว่าทำไมลูกชายของตนเองทำไมต้องไล่ตามเพื่อที่จะฆ่าเขา And as David was thinking, a man came to him. He said, Baba David, King David, among those that are against you, Ahithophel has conspired with Absalom your son to chase after you. ในขณะที่กษัตริย์เดวิดได้ร้องไห้นั้นมีคนเข้ามาหาเดวิดได้บอกว่าในบรรดาคนที่กำลังตามกษัตริย์เดวิดนั้นมีคนที่ชื่ออาฮิโตเฟลเป็นคนที่ร่วมมือกับลูกของเดวิดอับซาโลมเพื่อที่จะฆ่ากษัตริย์เดวิด And David began to cry. และเดวิดเริ่มที่จะร้องไห้ If anybody is against me, it's not Ahithophel. ถ้าว่ามีคนที่จะอยู่ตรงข้ามกับเดวิด If anybody should fight against me, it's not Ahithophel. ถ้ามีคนที่จะต่อสู้กับกษัตริย์เดวิดไม่ใช่อาฮิโตเฟล Ahithophel is a man that have been living with David. He's an equal with David. He's a man that grew up with David. And I believe in the time that Saul was after David, Ahithophel was one of the people consoling David. เพราะคนที่ชื่ออาฮิโตเฟลนั้นเป็นคนที่เติบโตกับกษัตริย์เดวิดพร้อมกันเป็นเพื่อนรักของกษัตริย์เดวิดเป็นคนที่อยู่ร่วมกันทำทุกอย่างก็ทำด้วยกันผมก็เชื่อว่าขณะที่ซอลกำลังไล่ตามเดวิดนั้นช่วงเวลานั้นอาฮิโตเฟลเป็นคนที่ช่วยเดวิดตลอด And I see David telling Ahithophel, you know someone has anointed me as king. Do not worry that this Saul is against my life. ผมกำลังจินตนาการว่าเดวิดอาจจะบอกอาฮิโตเฟลว่าตอนที่ซามูเอลได้เจอเดวิดว่าซามูเอลได้เจอเดวิดแล้วว่าจะเป็นกษัตริย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวซอลกำลังไล่ตามเหมือนว่าเดวิดได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับอาฮิโตเฟล When the Lord finally placed me on the throne, I will uplift you Ahithophel. และได้บอกอาฮิโตเฟลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พระองค์ได้ให้ผมเป็นกษัตริย์นั้นจะพาอาฮิโตเฟลมาเป็นกษัตริย์ And when David became king, he called Ahithophel as one of his advisors. He said, sit here, you have to be advising me what I will do. และทันทีที่เดวิดได้เป็นกษัตริย์ได้เรียกอาฮิโตเฟลเป็นที่ปรึกษาทันที Chief advisor of David. เป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์เดวิด The man that tells David what David will do and what David will not do. คนที่บอกเดวิดว่าจะทำเช่นนี้จะทำเช่นนั้นอันนี้ไม่ต้องทำ And when they came to tell David that this man that is advising you Ahithophel is now against you, David wept. และเมื่อเขามาบอกเดวิดว่าคนที่เป็นที่ปรึกษาของคุณนั้นเป็นคนที่ร่วมมือกับลูกชายเพื่อที่จะมาฆ่าคุณ
There are times in life that those that are very close to you will conspire against you. มีบางทีในชีวิตเนี่ยคนที่ใกล้ชิดกับเราจะเป็นร่วมมือกับศัตรูเพื่อที่ทำร้ายเรา At this time, you have to check your life. There are two things. วันนี้เราจะเปลี่ยนชีวิตมีสองอย่างที่เราต้องเปลี่ยนชีวิต It's either you have wronged these people one way or the other, or it's just for the will of God to be accepted. บางทีเราอาจจะทำผิดต่อกลุ่มนี้กลุ่มเหล่านี้หรือว่าพระเจ้าอยากจะนำพระทัยของพระองค์กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา The world has been designed that whatsoever a man soweth, he will reap. โลกนี้ได้ถูกสร้างเพื่อด้วยว่าสิ่งที่ใครเมล็ดที่ใครหว่านไว้นั่นเป็นสิ่งที่เราได้เก็บเกี่ยว The Lord has so divined this world that whatsoever a man sow, he will reap. You cannot escape from it. เราไม่สามารถที่จะหนีความจริงได้ครับอะไรที่เราหว่านนั้นก็เป็นสิ่งที่เราได้เก็บเกี่ยว David is a great man. David has done so many things in life. เดวิดขณะที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่เดวิดได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกนี้ And David could not understand why Ahithophel has joined his own son to fight against และ him. เดวิดไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไอ้สมัยที่เป็นที่ปรึกษาได้ร่วมมือกับลูกชายของตัวเองเพื่อที่ What is the counsel of Ahithophel? อะไรเป็นข้อแนะนำของไอซ์ What is the advice Ahithophel has given that David said the Lord should come to foolishness? อะไรเป็นข้อแนะนำที่ดาวิดได้อธิษฐานว่าให้พระเจ้าเปลี่ยนข้อแนะนำนั้นให้เป็นความโง่เขลา We are here on earth to fulfill two things. เราอยู่บนโลกนี้เพื่อที่จะทำสำเร็จสองอย่าง Either to fulfill the negative part of this world or to fulfill the positive part of เรา the มา world. เพื่อที่จะทำสำเร็จในเชิงลบหรือว่าในเชิงบวก Whatsoever you fulfill in life, you have chosen to fulfill it. อะไรก็ตามที่เราสำเร็จนั้นเราได้เลือกที่จะสำเร็จสิ่งนั้น The Bible has destined that Jesus will be sold and be betrayed. พระคัมภีร์ได้ทำนายตั้งแต่ต้นว่าพระเยซูได้ถูกขายไปและพระเยซูได้ถูกขังไว้ The Bible says, woe unto them. I said, the Son of Man has been destined to be crucified. But woe unto the man that will crucify the Son of God, that will sell him out. เป็นสิ่งที่ทำนายตั้งแต่ต้นว่าพระเยซูได้ถูกขังไว้ได้ถูกฆ่าแต่ว่าพระเยซูได้เผยว่าคนนั้นที่จะเป็นคนที่จะฆ่าพระเยซูหรือว่าคนที่จะขังพระเยซูนั้นคนนั้นดีกว่าที่เขาไม่ได้เกิด Judas has placed himself to fulfill that negative part of the scripture. ยูดาห์ได้เตรียมใจเตรียมตัวที่จะสำเร็จในเชิงลบของชีวิต There is a prophecy that came on the head of David, and the prophet was moving, looking for who to fulfill this prophecy. มีการทำนายที่อยู่ในหัวของกษัตริย์เดวิดและทำนายนั้นกำลังเดินไปเพื่อที่จะหาคนที่จะทำให้กำลังนั้นสำเร็จ And Absalom, the son of David, fulfilled the และ prophecy. อับสลอมลูกชายของดาวิดได้เป็นคน